สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ซีคอนบางแคครับในงานอภิมหาสมุทรฮะงานนี้มีอะไรเหรอคะงานนี้จะเอาพันธุ์ปลาต่างๆมาจัดแสดงนะครับข้างในจะมีพันธุ์ปลาอยู่มากมายเราลองไปเดินดูดีกว่าฮะอยากกลับบ้านไปเป็นเด็กน่าเสียฮะเราเวียนขวากันไหมเว้นขวาเลย เวียนขวากันเลยนี่เริ่มแรกนี่หมึกกระดองครับหมึกกระดองคือคำว่าหมึกถ้าหมึกเนี่ยส่วนใหญ่จะแบ่งได้เป็น3อย่างใหญ่ๆคือสควิดที่เป็นหมึกกล้วยใช่แล้วก็คัตเตอร์ฟิชที่เป็นหมึกกระดองแล้วก็สุดท้ายคือออคโตปัสครับที่เป็นหมึกยักษ์นี่แหละครับออโตฟูใช่เดียวกับทาโกยากิไหมได้หมึกทาโกะนะฮะครับผมไอส่วนป้อมๆเนี่ยครับมันจะเป็นโครงสร้างคล้ายกับเป็นแผ่นหินปูนนะครับจะสอดอยู่กลางเราจะเรียกตรงนี้ว่าส่วนของลิ้นทะเลสงสัยว่ามีหมึกกระดองกับสควิดต่างกันไหมถ้าสควิดตัวหัวมันจะเป็นกระสวยกว่าและหนวดจะยาวกว่าถ้าเป็นสควิดหนวดด้วยนะฮะในตู้ต่อไปตู้ต่อไปอันนี้คือนิโม่นะครับชื่อภาษาชื่อจริงๆของเขาคือปลาการ์ตูนเป็นส้มขาวกับอานม้าว้าวเป็นปลาเลี้ยงสวยงามที่นิยมเลี้ยงมากครับตั้งแต่นิโมออกมาครับ这小鱼สงสัยว่าปลาอันม้ากับปลาการ์ตูนเนี่ยที่อยู่เดียวกันเปล่าเพราะว่ามันก็เหมือนน่าจะอยู่ที่อยู่กับดอกไม้ทะเลเหมือนกันนะเพราะว่าพวกนี้มันอ่อนแอมันต้องหาอะไรป้องกันมันก็อยู่กับดอกไม้ทะเลซึ่งมันจะมีความสัมพันธ์ทางธรรมชาติคือไอตัวของปลาการ์ตูนเนี่ยครับเขาจะอาศัยดอกไม้ทะเลเป็นโลกกำบังแล้วก็ตัวเซียนิมานี่หรือว่าหมอกพวกดอกไม้ทะเลเนี่ยมันก็จะสามารถล่าเหยื่อที่จะเข้ามาทำร้ายพวกนี้ได้เหมือนกันถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปของเรามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย